ย้อนกลับไปปี 1921 ณ เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าโคมัตสึ จังหวัดอิชิคาวะ ที่นี่กำลังจะตาย เหมืองทองแดงที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเมืองกำลังจะปิดตัวลง ชาวบ้านนับพันชีวิตกำลังจะตกงาน ความอดอยากกำลังคืบคลานเข้ามาเคาะประตูทุกบ้าน ชายหนุ่มเจ้าของเหมืองนามว่าเมทาโร่ ตาเคอุจิยืนมองภาพความสิ้นหวังนั้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเขาเลือกได้ว่าจะหอบเงินหนีไปเสวยสุขในเมืองหลวงแต่เขาเลือกที่จะไม่ไปเขาตะโกนแข่งกับเสียงพายุหิมะว่าเราจะไม่ทิ้งกันข้าจะสร้างโรงงานขึ้นมาใหม่เราจะไม่ขุดดินขายแล้วแต่เราจะสร้างเครื่องจักรจากเหล็กกล้าเพื่อขายให้คนทั้งโลกแต่เส้นทางของผู้กล้าไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบเมทาโร่ทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิตสร้างเครื่องจักรต้นแบบแต่มันล้มเหลวและล้มเหลวคืนหนึ่งในโรงงานที่หนาวเหน็บเมทาโร่ทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาลูกผู้ชายไหลอาบแก้มเขาหมดแรงแล้วหรือข้าควรพอแค่นี้ข้ามันไม่ได้เรื่องข้าพาชาวบ้านมารอดทางตันหรือเปล่าในความมืดมิดนั้นแสงสว่างเดียวที่เหลืออยู่ก็ปรากฏขึ้นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากเดินเข้ามาวางถ้วยชาร้อนๆลงข้างกายแล้ววางมือลงบนบ่าที่สั่นเทาของเขาเธอไม่ได้พูดปลอบใจให้เลิกทำแต่เธอมองลึกเข้าไปในตาเขาและพูดว่าท่านพี่ท่านไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงตัวเองไม่ใช่หรือท่านแบกความหวังของคนทั้งเมืองไว้นะถ้าท่านยอมแพ้วันนี้เด็กๆในเมืองนี้จะอยู่อย่างไรลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นมาสู้ให้สมกับที่ท่านเคยสัญญาไว้คำพูดนั้นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่โยนลงกองไฟเมทาโร่ปาดน้ำตาลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้งเขาเปลี่ยนความเสียใจเป็นพลังงานและนั่นคือจุดเริ่มต้นของบริษัทที่ชื่อว่าโคมัตสึบริษัทที่สร้างขึ้นจากเลือดน้ำตาและคำสัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้